มาก๋วยเตี๋ยวน้ำตกว้าวว้าวมาปรุงก๋วยเตี๋ยวรสจัดน้ำกันด้วยพี่น้องของแซ่บนี่พริกเผาหอมพริกเผาหอมมากตัวนี้เอาเป็นเส้นเล็กเอาใจเส้นเล็กน้ำส้มน้ำปลาแซ่บแน่นอนมาเด้อครับกินน้ำกันเด้อมีผักด้วยเส้นเล็กมาเด้อครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน้ำกันกะปิแซ่บนะปรุงแบบผมเหมือนแซ่บเนื้อร่วมเนื้อตุ๋นเนื้อสดแซ่บครับพี่น้องแซ่บด้วยกันครับแล้วใส่เสื้อขาวมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยแบบครับ
ตื่นมากเขาบอกกินไม่กินก๋วยเตี๋ยวหลวดสุดยอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ